too much, enough more. Enough sugar would like. Okay. 5 baht. 5 baht and 30 70 baht. Hot ticket. ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ เอา40 50ค่ะพี่เอา50ก็ได้ค่ะแล้วใส่อะไรท็อปปิ้งอะไรใส่กล้วยใส่ไข่จะไม่มีท็อปปิ้งให้ด้วย50อ่ะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่คนใหญ่ถ้าไม่ต้องใส่ก็40 บาทถ้าไม่ต้องใส่คือ40 บาทท็อปปิ้งมีอะไรบ้างช็อกโกแลตฮันนี่โอวัลตินถ้าไม่ชอบเด้อมีแค่นมกับน้ำตาลก็40 บาทได้ไหมคะรายเป็น50เอาไหมไม่ใส่ไม่รู้ไม่ต้องใส่ค่ะแล้ว40 บาทเอาไหมไม่เอาเอาเหรอใส่ท็อปปิ้งไหมไม่เอาเอาเดียว40เอาหรือไม่เอาดูนิ้วไม่เป็นไรบอกได้ใจเย็นจะไม่ทำแบบนี้นะเนี่ยดูอ่ะโอนตีนลูกไหนอันนี้คืออะไรป้าทำไมจะได้จับใส่ฝาไปท็อปปิ้ง1แล้วก็ไม่ต้องไข่1กล้วยไข่ดูอะไรใส่นมกับน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็กล้วยไข่โปรตีน1จ่ายได้นะทอนได้นะพี่ยืนรอเอานะถ่ายนะทอนได้นะเดี๋ยวให้คนใหญ่รู้เลยขอบเองด้วยรอตรงนี้เดี๋ยวแม่อะไรปั่นก่อนลูกฮัลโหลเซอร์สวัสดีครับ Two roti ครับ with egg and chocolate and one with banana, egg and honey. this one Yeah, and this two yeah. thank you for the just moment please Yeah. It's very hot too much นะ be careful นะคะ sweet condensed milk and sugar you can but tell me please